ณผืนป่าอันเร้นลับในแดนอีสานลึกเข้าไปท่ามกลางม่านหมอกจางยามอรุณรุ่งและไอเย็นที่คลอเคลียผิวน้ำมีเกาะเล็กๆลอยเด่นอยู่เหนือน้ำเค็มที่ผุดขึ้นจากใต้พิภพอย่างน่าอัศจรรย์ชาวบ้านเรียกขานสถานที่แห่งนี้ว่าป่าคำชะโนดดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าขานอันชวนขนลุกและตำนานที่หลอมรวมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกบาดาลนานมาแล้วเนิ่นนานจนยากจะนับได้มีพญานาคผู้ยิ่งใหญ่สองพระองค์ทรงปกครองดินแดนแห่งนี้หนึ่งคือปู่ศรีสุโธนาคราชผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและปัญญาอีกหนึ่งคือย่าประทมมานาคีผู้สง่างามและเปี่ยมด้วยบารมีทั้งสองพระองค์ทรงสถิตอยู่ในภพภูมิอันเร้นลับใต้ผืนน้ำก่อร่างสร้างบ้านแปลงเมืองอันวิจิตรอลังการด้วยแก้วมณีเจ็ดสีเหล่าบริวารนาคน้อยใหญ่อาศัยอยู่อย่างสงบสุขภายใต้การปกครองอันชอบธรรมของพญานาคทั้งสองเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อครั้งที่โลกมนุษย์และโลกบาดาลยังคงเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่นการครั้งนั้นเกิดความแห้งแล้งครั้งใหญ่ครอบคลุมผืนแผ่นดินความทุกข์ระทมแผ่ซ่านไปทั่วทุกหย่อมหม่อนหญ้าผู้คนอดอยากไร้ที่พึ่งพิงท่ามกลางความสิ้นหวังมีพรานเฒ่าผู้หนึ่งนามว่าสาธิกผู้มีจิตใจดีงามและศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาแบกธนูและคันศรออกเดินทางรอนแรมไปตามป่าเขาลำเนาไพรเพื่อแสวงหาอาหารมาจุนเจือครอบครัวจนกระทั่งเขาได้ก้าวเข้าสู่ป่าต้องห้ามป่าคำชะโนดขณะที่สาธิกกำลังเดินสำรวจป่าอย่างระมัดระวังสายตาของเขาก็พลันจับจ้องไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งน้ำในบ่อนั้นใสสะอาดบริสุทธิ์และมีกลิ่นหอมชื่นใจผิดจากบ่อน้ำทั่วไปทันใดนั้นเขาก็พลันได้ยินเสียงพึมพำแว่วมาตามสายลมเสียงนั้นหวานจับใจชวนให้เคลิ้มเมื่อลองก้าวเข้าไปใกล้เขาจึงพบกับหญิงสาวผู้เลอโฉมราวกับนางฟ้ากำลังทรงน้ำอยู่ในบ่อนั้นผมเผ้าของนางดำคลับยาวสลวยจรดปลายเท้าและมีกลิ่นหอมอวนคล้ายดอกไม้ยามราตรีสาธิกตกตะลึงในความงามของนางจนลืมตัวเขาลอบมองอยู่ครู่ใหญ่ก่อนที่หญิงสาวจะสัมผัสได้ถึงการปรากฏตัวของเขานางหันมามองด้วยแววตาที่ทั้งอ่อนโยนและเปี่ยมด้วยอำนาจวิเศษสาธิกตกใจจนตัวสั่นเทิมรีบก้มลงกราบขออภัยในความบังอาจหญิงสาวผู้นั้นคือนาคีสีรุ้งธิดาองค์หนึ่งของพญาศรีสุโธนาคราชนางไม่ได้โกรธเคืองแต่อย่างใดซ้ำยังเอ่ยปากถามถึงสาเหตุที่เขาก้าวล่วงเข้ามาในอาณาเขตของพญานาคสาธิกจึงเล่าเรื่องความแห้งแล้งที่โลกมนุษย์กำลังเผชิญให้ฟังอย่างหมดสิ้นนาคีสีรุ้งรู้สึกสงสารในชะตากรรมของมนุษย์นางจึงเสนอทางออกให้นายพรานโดยบอกให้เขานำเรื่องราวไปเล่าให้พญาศรีสุโธทราบพญานาคผู้เปี่ยมด้วยเมตตาจะทรงช่วยเหลืออย่างแน่นอนแต่มีข้อแม้ว่าเมื่อได้รับความช่วยเหลือแล้วสาธิกจะต้องกลับมาทำพิธีสักการะบูชาและคอยดูแลรักษาป่าคำชะโนดไม่ให้ถูกรบกวนจากน้ำมือของมนุษย์ผู้ประสงค์ร้ายสาธิกรับคำแน่วแน่ด้วยความปิติยินดีเขารีบออกเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชาวบ้านฟังและในที่สุดเมื่อเหล่าพญานาคทรงรับทราบถึงความทุกข์ยากของมนุษย์พญาศรีสุโธและย่าประทุมมานาคีก็ทรงโปรดประทานสายฝนอันชุ่มฉ่ำลงมายังผืนโลกความแห้งแล้งพลันหายไปผู้คนกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนับแต่นั้นเป็นต้นมาสาธิกและชาวบ้านก็ยึดมั่นในคำมั่นสัญญาพวกเขาช่วยกันดูแลรักษาป่าแห่งนี้ให้คงความศักดิ์สิทธิ์ไว้เสมอมาไม่เคยมีใครกล้าล่วงละเมิดไม่เคยมีใครกล้าบุกรุกพญานาคก็ทรงรักษาสัญญาเช่นกันพวกเขาคอยปกปักรักษาป่าแห่งนี้ให้ร่มเย็นเป็นสุขและเมื่อใดที่ชาวบ้านเดือดร้อนพวกเขาก็มักจะขอพรจากปู่ศรีสุโธและย่าประทุมมาซึ่งก็มักจะสำฤทธิ์ผลอยู่เสมออย่างไรก็ตามตำนานยังเล่าต่อไปถึงเรื่องราวที่น้อยคนจะรู้ว่าแท้จริงแล้วป่าคำชะโนดไม่ใช่แค่เกาะลอยน้ำธรรมดาแต่เป็นเสมือนประตูเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาลซึ่งมีถ้ำลึกลับที่ซ่อนอยู่ภายในชาวบ้านเชื่อว่าเมื่อยามค่ำคืนพญานาคและเหล่าบริวารจะแปลงกายขึ้นมายังโลกมนุษย์เพื่อปกป้องคุ้มครองผู้คนและเมื่อยามรุ่งอรุณพวกเขาก็จะกลับคืนสู่ภพภูมิบาดาลอีกครั้ง
ทำให้บางครั้งผู้มาเยือนอาจได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาของบทสวดโบราณหรือสัมผัสได้ถึงพลังงานเร้นลับที่แผ่ซ่านไปทั่วบริเวณเรื่องราวของป่าคำชะโนดยังคงบอกเล่าสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเป็นเครื่องเตือนใจให้มนุษย์เคารพในธรรมชาติศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์และอยู่ร่วมกับโลกใบนี้อย่างกลมกลืนป่าแห่งนี้จึงไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวแต่คือดินแดนแห่งศรัทธาตำนานและความเร้นลับที่รอคอยการมาเยือนของผู้เชื่อมั่นในพลังแห่งพญานาคและเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ของโลกบาดาล